แล้วความเชื่อชาวบ้านมีความเชื่อยังไงครับจะมีความเชื่ออยู่ครับว่ายังไงครับก็ว่ามันปลูกโดยครับมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับแล้วถึงจะสุดคืออะไรครับที่ชาวบ้านเขาเชื่อมีศาลเจ้าปู่เจ้าปู่เคารพนับถือเนาะศาลเจ้าปู่ศาลเจ้าที่เนาะเขาก็สร้างไว้ก็ชาวบ้านเขาเป็นที่เคารพนับถือของชาวบ้านมาตลอดที่ได้ล้มนี่ชาวบ้านเขาเชื่อยังไงครับก็คงจะบางครั้งก็อาจจะคิดว่าเจ้าป้าเปิดอาจจะยุ่งมาเนี่ยปลาชาวบ้านมาบริจาคเงินอาจจะสร้างตอนนี้กำลังสร้างที่ด้วยครับโอ้มันอาจจะเป็นที่มาของเรื่องพวกนี้เนาะท่านได้สร้างอภินิหารขึ้นมาเพื่อให้เป็นข่าวเป็นที่สนใจแล้วก็ให้ชาวบ้านผู้คนทั่วไปมาบริจาคบริจาคจะได้นะครับก็อาจจะเป็นได้เพราะว่ามันเหลือเชื่อเนาะปรากฏว่ามันดีขึ้นมาตั้งเหมือนเดิมเหมือนตอนที่ยังไม่ได้ล้มเนี่ยผมว่ามันเหลือเชื่อมันเป็นเหตุการณ์ที่ว่ามันอภินิหาร